ดี๋ยวอย่าเพิ่งดับเครื่องพี่สวัสดีครับสวัสดีครับมันสวัสดีน้องครับ เดี๋ยวมันขึ้นตรงไหนบ้างปิดแอร์ให้พี่หน่อยปิดแอร์ให้ผมหน่อยครับพี่โอ้ไฟเช็คเอนจินโชว์เนาะ เดี๋ยว VSC โอ้ไฟเช็คเอนจินโชว์ VSC TRC on off แล้วพี่ปิดหรือยัง TRC อ่ะ ใคร พี่ได้ปิดบ้างหรือยัง ทีแรกมันไม่ ปิดได้ไหมมีผลไหมปิดแล้วได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้เนาะ มันได้ โอเคโอเคพี่ปิดเลยครับนะเดี๋ยวผมเช็คให้พี่ ครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงมันดูรอบเดินเบาแป๊บนึงรอบเครื่องก็ปกตินะ เซนเซอร์ไปแล้วนะ2 ตัว เปลี่ยนเซนเซอร์2 ตัว แล้ว ตัว ก็ บนกับตัวล่าง เปลี่ยนเป็นซื้อใหม่หมดเลยนะ แล้ แล้ว วก็ไปอยู่ดีก็โชยแล้วผมไปอีกอู่หนึ่งเขาบอกว่าเสียอีก เซนเซอร์เสีย เสียอีก อ่า แล้วก็ดันเอาตัวเก่ามาใส่ให้แล้วก็บอกไปหาซื้อไม่ได้ดันใส่ตัวเก่ามาแล้วก็เลยโชว์ตลอดเลย ตัวนี้1,800นะพี่นะครับ ครับ เป็นตัวท็อปสมัยนั้นใช่ไหม ครั พี่ บครับ โอเคเดี๋ยวผมเช็คให้ ผม พี่ เคยดูคลิปพี่ไง ครับผมไม่มีปัญหาเดี๋ยวดูให้นะครับไฟเช็คเอนจินโชว์แล้วก็ VSC TRC โชว์นะครับ ก็คงมีปัญหาเรื่องการทรงตัวระบบเบรก ABS อะไรสักอย่างด้วยอะไรไม่ยากกำลังจะเช็คโค้ดให้พี่เขานะครับ02เอาติดตัวนี้เขาเรียกอะไรรุ่นหน้าหมูอะไรนั่นเหรอพี่ หน้าหมู เช็คไม่ยากไม่น่าจะยาก เดี๋ยวว่าดูก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีปัญหา3 อย่างผมเจออยู่3 รายการ โอ้พี่มิสไฟหมายถึงว่าสูบต่างๆพี่มีปัญหา ใช่ครับมันแค่เหมือนติด3 สูบเลย นั่นแหละพี่นะมิสไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องดู หัวเทียน หัวเทียนดูคอยดูหัวฉีดอะไรประมาณนี้ไปนะครับนี่รายการที่1นะจริงๆมันมี3 โค้ดแต่5 รายการมิสไฟสูบ2พี่มีปัญหาอยู่ แล้วก็จ่ายบางพี่เกิดการจ่ายบางในระบบ ฮะที่สูบเนี่ยมันจะสะดุดเหมือนเดินไม่เรียบ โอเค สูบ2มีปัญหาพี่ ไม่มีอะไรจุดเลยนะ ครับพี่นะ สูบ2พี่มีปัญหาครับชัวร์เลย แล้วก็มีการจ่ายหนาจ่ายบางในระบบเดี๋ยวพี่เปิดยังเปิดแล้วใช่ไหมพี่เปิดคุยกันมาเลยพี่ไม่ยากไม่ต้องจดหรอกไม่ต้องจดอาการอย่างนี้พี่อันนี้ให้ผมหน่อยโอเคก็เครื่อง1,800ครับ ของพี่สูบมีปัญหาเหมือนรถวิ่งไม่เต็มสูบชัดเจน แหวนหาง เราไม่รู้แต่ไปดูถ้อยเสียมันไม่มีน้ำมันไม่มี ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ต้องไปไล่ดูหัวเทียน หัวฉีดคอย หัวเทียนหัวฉีดคอยจะระเบิดพูดง่ายสูบของพี่ตอนนี้รถมันวิ่งเหมือนกับไม่เต็มสูบ ใช่ฮะ ไม่มีกำลัง ครับ จาก1,800ก็เหลือ1,500 ต้องเป็นนะฮะ 1,600นะครับนะ เพราะ สู ลู บ ก มี มัน ปัญหา ใช้อยู่ผมไม่ ใช่แล้วประเด็นที่2คือของพี่เนี่ยมีการจ่ายหนาจ่ายบางของพี่นี่จ่ายมาบางครับ บางนี่หมายความว่าอากาศอาจจะเข้าเยอะเข้ามาก ฉีดมากฉีดน้อย2 อย่างอากาศกับน้ำมันนะครับ อากาศกับน้ำมันส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยมันยังไม่ฟ้อง แต่ผมไม่รู้ว่าช่างเขาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตรงรุ่นตรงสเปคหรือเปล่านะแต่มันยังไม่ฟ้องงั้นเซ็นเซอร์เนี่ยผ่านไม่มีปัญหาเซ็นเซอร์ยังใช้ได้อยู่แล้วก็เซ็นเซ แล้ อ ว ร์ บอก เจอ ตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะเขาบอกเสียอีกแล้วไปเอาตัวเก่ามาใส่แทนให้ ตัวเปล่ากับเวิร์กไม่ ตอนนี้เซ็นเซอร์พี่ไม่มีปัญหาครับพี่นะก็ประเด็นแรกเนี่ยพี่ต้องไปดูไล่หัวเทียนหัวฉีดคอย หัวเทียนหัวฉีดคอย3 อย่างคือที่ทำให้สูบวิ่งไม่เต็มสูบพี่จะเจอปัญหาเองแหละหัวเทียนพี่เปลี่ยนบ้างยังยังนะฮะไมค์พี่เท่าไหร่แล้วตอนนี้180,000 180,000นะเพราะฉะนั้นพี่ต้องดูไล่จากเบสิกง่ายๆคือดูหัวเทียนแล้วต้องใช้ของแท้นะพี่นะอย่าไปใช้หัวเทียนก๊อปปี้เด็กขาดโตโยต้าของก๊อปเยอะ ที่แรกนะเข้าศูนย์ เบิกศูนย์ก็ได้หรือว่าเบิกร้านมาดูที่บอกเขาขอของแท้น้องครับนะ ถอดแท้ก็ดูเนี่ย ดูคู่มือพี่คู่มือมันจะบอกสเปค มันก็ ไม่พี่ดูคู่มือจะบอกว่าใช้หัวเทียนเดนโซหรือ NTK หรือมันจะบอกไว้2-3 ยี่ห้อเบอร์นี้แล้วเราก็บอกว่า
หัวเทียนเอาเดนโซเบอร์นี้ NTK เบอร์นี้ มันจะตรง เปลี่ยนหมดเลย อ่า สี่สูบไปเลยวันนั้น ควรจะเปลี่ยนนะพี่นะ พี่ไล่ดู หัวเทียน หัวฉีดแล้วก็คอยพี่นะ เปลี่ยนคอยด้วย มันมี3 รายการ คอยอยู่ไหน คอยอยู่ในนี้แหละ พี่ต้องเปิดฝาเนี่ยจะเห็น เปิดท่อเลย ใช่ หัวเทียนหัวฉีดคอย รุ่นนี้น่าเป็นคอยอยู่มั้งถ้าไม่เป็นคอยก็เป็นสาย ผมให้ไปเช็คนะเขาบอก ECU เสีย โอ้ไม่ใช่ แล้วเท่าไหร่ก็ อ่า 45,000 เหรอครับ บอกโอ้ยผมไม่เอา ถามว่า ECU เสียเรื่องใหญ่นะ เออ ECU เสียนี่เรื่องใหญ่ สูง แต่อาการ ก็คือ ของพี่เนี่ยเมื่อกี้วิ่งมาเนี่ยผมก็สังเกตแล้วว่ามันกระตุกกระตักมันเหมือนวิ่งไม่เต็มสูบ ตั้งแต่แรกเลย ผมจะทักแล้วว่าเอ้ยรถอา แล้ว จาร ผม ย์ ก็ วิ่ง จะให้ ไม่เต็มสู ช่าง บ หน้าบ้านเปลี่ยนให้หัวเทียนดูก่อนเนี่ยพอดีแล้วกลัวพี่ไม่อยู่ไงผมเลยรีบมาก่อน พี่ต้องถอดดูพี่ ถ้าหัวเทียนมันเน่ามันดำก็คงใช่นั่นแหละไล่จากเบสิกนะพี่นะก็คืออายุมันได้แล้วล่ะยังไงพี่ก็ควรจะเปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็เคยมีอู่หนึ่งเขาก็ร้านตัวนี้ให้ อืม ร้านปีกผีเสื้อ อืม แล้วก็ไปอีกอู่หนึ่งเปลี่ยนตัวนี้ให้ อืม ย้ายไป ใช่ ไม่รู้ ละ กี่อู่สี่ ไม่ ห้า ไม่ใช่ไม่ตรงประเด็นเลยครับพี่ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยล้างโอเคไม่ก็โอเค แต่ว่าถ้าลิ้นปีกผีเสื้อมันมีปัญหามันก็จะฟ้อง มันก็บอกเป็นโค้ดนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ไม่ แต่ มีปัญหา ไม่หาย ไม่หายไม่นะ ไปดูระบบสูบหมายถึงว่าไม่ใช่ดูแหวนไม่ใช่ดูสูบอะไรต่างๆไปดูเรื่องไฟฟ้ามันระบบไฟมัน ก็คือหัวเทียนหัวฉีดคอย3 อย่างนะครับ นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็มันเครื่องมือผมบอกว่ามีใจหนาใจบาง ถ้าใจหนาใจบางแล้วไอ้กรองอากาศของพี่เปลี่ยนบางอย่างเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้ว พี่ลองดูนะว่ากรองอากาศอาจจะสกปรกมันทำให้อากาศเข้าไม่สะดวก อาจจะเกิดการใจหนาใจบางในระบบได้ เปลี่ยนมันเครื่องก็เป่าเฉย เราควรจะเปลี่ยนของใหม่พี่ ของใหม่ถ้ากรองอากาศเนี่ยพี่เอาของเทียบก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของแท้ ผมก็เปลี่ยนที่ปั๊มอะฮะ ของเทียบที่ตรงรุ่น ขอให้ตรงรุ่นขอให้รูปร่างหน้าตามันลงเบ้าได้ทั้งเอง ของพี่มี2 รายการ แต่โค้ดขึ้นเยอะ ผมว่าเรากินมันเครื่องเลย ก็ในเมื่อมันวิ่งไม่เต็มสูบ มันก็อาจจะมีปัญหา ก่อนอยู่นะฮะ อ่า ก่อนที่จะไม่เต็มสูบเนี่ย เพราะกินน้ำมันเครื่องเหร กิ อน นะฮะ แล้วฟันเฟิร์นออกท้ายไหม ฟันก็ไม่มีนะ เหรอ ผมว่าดูมันก็แห้ง ไม่รู้มันไม่รั่วมีซึมข้างล่างหรือเปล่าล่ะพี่ ไม่มีใช่ไหมข้างล่าง ไม่มีฮะ อืม มีแต่รั่ว อืม รั่ว power เนี่ยไม่รู้รั่วอะไรหยดอยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละครับ นี่มีพี่ทำใหม่เปลี่ยนสายใหม่อะ ยังไม่เปลี่ยนฮะคือเขาขัดใส่ไม่เฉยๆฮะ อ๋อก็ช่วยได้ ไม่ พี่ แต่นี่ผมเช็ดไปเยอะหมดแล้ว power พี่ต้องเปลี่ยนสายใหม่พี่ ตัวนี้ป่ะ ใช่ครับ เนี่ยมัน สาย ดูมันเยอะไม่รู้ผมไม่รู้มันรั่วจากตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ เยอะไป พี่ หมดเลย เพราะว่ามันความร้อนไงทำให้สายมันอาจจะล้าไปละบางทีเข็มขัดตัวนี้มันบีบแล้ว นี่ ไม่ ไง อยู่ เขาโอ้ยเนี่ยก็เอาตัวนี้มาใส่ อืม เพิ่มมาอีกเนี่ยตัวเนี้ยใส่เพิ่ม ครับผมใช่ใช่ ก็ยัง ใช่ ยังเหมือนเดิมรั่วซึมเหมือนเดิมเลย นะครับตามนั้นนะพี่นะ ครับ ก็ ไม่รู้จะหาอู่ไหนแล้วเนี่ยสามวิ่ จริงๆ ไม่พี่อู่ไหนก็ได้เพียงแต่ว่าให้ตรงประเด็น ตอนนี้ตรงประเด็นแล้วพี่ก็คือพี่ไปเช็ค ที่ผมบอกนั่นแหละ หัวเทียนหัวฉีดคอยนะพี่นะ ก่อนผมไปก็เป็นอาจารย์สอนอยู่กศบก่อนเนี่ย เหรอ เนี่ยก็สาไฟเนี่ยแล้วก็เขาไลฟ์คลิปเหมือนกัน แล้วพี่ เนี่ยผมก็ไปทำกับเขา ถ้าอย่างนี้ถ้าผมเปิดอู่นี่หมูเลยรถพี่เนี่ยหมูมากๆเลยเนี่ย ผมก็เรียบเป เดี๋ ลี่ ย ยน วว่าผมไม่ได้เปิดอู่ผมไม่มีเวลามานั่งเปิดนั่งรื้ออู่พี่ของพี่ไง แต่ชัดเจนพี่เปิดแล้วพี่โทรมาบอกผมได้เลยว่าคุณแซมเจอแล้วนะ ก็คือนั่นแหละ ก็ผมย้ายไปย้าย3 อู่คิดดู นั่นแหละไม่ยากเขาวิเคราะห์ปัญหาผิดพี่นะโอเคพี่นะครับ พอดูผมก็สายข้าวเยอะแยะมากมาย ครับ